อยู่พวกปลาซิวอะไรมันเข้ากลางวันก็จบดูดิโอ้โหเป็นใครจะชนะเจ็บเราขนาดนั้นยันกรอบเยอะถ้ารูเยอะมันก็ไม่ตายมันก็มีโอกาสตายถ้าจมทั้งหมดแต่ถ้าอย่างนี้เสียบไปปุ๊บอากาศมันอยู่ตรงนี้บ้างอย่างนี้ทำให้อากาศมันอยู่ตรงอากาศอยู่ตรงนี้รูน้อยวันเด็กก็ตายอยู่คือวันนี้ไม่เห็นมีตายฝอยฝอยนี่กี่หลังครับ
40ก็ได้47ได้ยอดเยอะเลยนี่7-8 เมตร9 เมตร10 เมตรมันง่ายเห็นแต่ตอนล้างนี่ยากก็เม็ดหัวหางแตกสมควร40 หลัง40 หลังครับผมนี่ครับเป็นเหยื่อล่อก็จะเป็นลำนะครับห่อด้วยผ้าแยงสีฟ้าแล้วก็ไปหย่อนก็ใส่นี่แล้วก็เสียบไม้นะครับเยอะพอสมควรครับ40 หลังครับก็ทำจากขวดน้ำอัดลมนะครับขวดโค้กขวดแฟนต้าเดี๋ยววันหลังจะพาทำครับผมคือพอหยิบนี่